ระชินราชจำลองนะครับไป89องค์อันนี้ก็ต้องขอโม้นิดหนึ่งว่าผมสร้างพระนี่ถวายเพื่อเป็นพระราชกุศลให้กับในหลวงรัชกาลที่9นะครับเพิ่งสร้างเสร็จไปดูสินี่นะฮะน้องบอกเขาสิว่ามีหรือเปล่าจริงใช่ไหมจริงค่ะคือค่อยๆขึ้นมาเยอะขึ้นทุกวันนะครับอันนี้ต้องบอกตามเลยไม่ได้เอาไปไหนเลยมีอยู่ในห้องนะอยู่แต่ในห้องข้างบนถูกต้องตอนแรกเนี่ยอยู่ข้างนอกแต่พอดีเวลาเราไม่อยู่บ้านเนี่ยกลัวจะโดนขโมยก็เลยต้องเอาออกมาให้ทุกคนได้พิสูจน์ว่าผมไม่ได้พูดเท็จนะดูนะครับเห็นไหมฮะคือตอนถ่ายอาจจะไม่ค่อยไม่ถ่ายรูปนิ่งอ่ะไม่ค่อยเห็นแต่ถ่ายนี่เห็นด้วยตาชัดมากเห็นด้วยตาชัดมากถูกต้องครับผมขออนุญาตดูนะครับถ่ายแป๊บนึงนะขอบคุณทุกคนครับเรียกหันขวาเลยครับผมเรียกหันขวาครับนะคือเห็นวันแรกนี่ขึ้นประมาณ1-2 เมตรเองนะแล้วก็ค่อยๆขึ้นแต่ไปอยู่คืนนึงตอนที่พี่เด็กไลฟ์เห็นว่าแบบเยอะแยะเลยยิ่งตอนมืดๆเดี๋ยวจะเห็นครับผมขอบคุณครับเอาละเดี๋ยวพี่ขอเอาท่านไปอัญเชิญไปข้างบนก่อนนะขอบคุณครับโทรศัพท์ที่วางไว้ตรงนี้นี่ครับขอถ่ายรูปพี่เด็กแบบไม่ถือ2 รูปครับผมได้ครับเอางี้งั้นก็เดี๋ยวพี่เอาขึ้นไปเก็บก่อนพี่ก็ขึ้นอัญเชิญลงมานะเดี๋ยวครับเดี๋ยวกินข้าวกันนะข้าวไม้ยังเชิญนะข้าวไม้ยังดูเพื่อนอยู่ดีๆก็มีเพชรขึ้นมาแล้วเนี่ยมาจากที่101หลวงพ่อ101เห็นไหมพระท่านเพิ่งมาจากอินเดียเขาไปที่พระพุทธเจ้าทรงประสูติที่นั่นนะแล้วก็แวะมาหาพิเศษขอบคุณนะหลวงพ่อที่ให้มาใช่ไหมครับแต่ไม่ทราบว่ามาจากที่ไหนใช่ไหมเดี๋ยวพี่จะให้เบอร์ถูกพ่อนั่งนี้นะเชิญครับพี่เชิญครับต่อนะครับโอเคนะเบอร์อันนี้บันเทิงของเดือน1เบอร์1ครับเป็นผู้การดูแลกันมาพี่ชีวิตว่าเป็นยังไงบ้างครับนะคือว่าเป็นยังไงบ้างครับวันนี้ที่ได้มาสัมภาษณ์อันนี้ไม่ผมกำลังบอกว่าความรู้สึกผมนะก็ตำรวจก็เกินไปหน่อยนะแค่ยิงปืนขึ้นฟ้าถามว่าจิโกยิงปืนขึ้นฟ้านี่เยอะไหมนะมันยิงปืนขึ้นฟ้านี่คือถามว่าผิดมันผิดฮะแต่มันเป็นเรื่องระหูโทษนะพกปืนไปในที่บ้านหมู่บ้านหรือเมืองหรือทางสาธารณะถามว่าผิดไหมผิดครับนะแต่ว่าอาจจะมีเหตุจำเป็นเนื่องจากคุณเสกไปร้องเล่นคอนเสิร์ตแล้วการเล่นคอนเสิร์ตเนี่ยก็มีโอ้โหตีกันนะไปก็ไปกลางค่ำกลางคืนก็อาจจะถูกทำร้ายก็ผมว่าก็มีเหตุที่จะไปสู้ได้นะไอตอนที่คุณเสกเนี่ยคุณนั่งแป๊บหนึ่งผมฟังคุณแล้วผมก็อดไม่ไหวนะอยากจะคุยคุณบางทีคุณมัวแต่เป็นศิลปินนะเข้าใจคุณเลยคือเมื่อกี้ผมให้อัดเลยนั่งก่อนผมอยากจะคุยคุณนิดนึงไม่ใช่เป็นสื่อนะคุยแบบว่าพักพวกกันนะคือถามว่าไอ้ยิงปืนขึ้นฟ้าเนี่ยมันก็ยิงกันอยู่ประจำแต่ถามว่าผิดไหมก็ต้องตอบว่าผิดนะแต่มันก็เป็นคดีระหูโทษถามว่าคุณพกปืนไปเนี่ยมีสาเหตุไหมมันก็มีสาเหตุอย่างนี้นะเดี๋ยวให้เขาจัดโต๊ะนู้นเดี๋ยวเราจะนั่งไปนั่งตรงนู้นกันพี่ผมจะเล่าให้ฟังนิดนึงเดี๋ยวพี่ค่อยพูดต่อนะเนื่องจากที่ไม่ให้นั่งตรงนี้เพราะว่าผมไม่ใช้โต๊ะนี้แล้วพี่คนนี้สิหลังจากที่ผมทำนี่ทุกคนมาดูนะมาถ่ายว่าเป็นจริงหรือเปล่าเดี๋ยวจะหาว่าผมตาฝาดหลังจากที่ผมไปทำพระพระพุทธเจ้าอยู่ดีๆก็เกิดรูปนี้ขึ้นมาพี่เห็นรูปพระขึ้นมาท่านนอกบุพี่ดูปลาตัวนี้เห็นไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนเหมือนหน้าปกที่เป็นแบบนั่งตะแคงใช่ไหมใช่ครับเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวจะได้ทางนี้นะคือเหตุผลว่าแกก็เลยไม่ใช่ตัวนี้ใช่เห็นไหมครับว่าเป็นองค์พระนั่งอยู่เห็นไหมฮะเห็นปะแล้วนี่เป็นรูปปลาเห็นปะ
เห็นไหมฮะ ปลาครับผม เห็นปลาใช่ไหม เห็น รู้ใช่ไหมว่านี่เป็นองค์พระนั่งอยู่พระนาคปกเห็นไหม จะ ฮะ หันทาง เห็น นี้ ใช่ไหมครับ โอเค เพราะนั้นผมก็เลยไม่ให้ใครมานั่งตรงนี้แล้ว แล้ววันนั้นที่เกิดขึ้นเกิดเรื่องขึ้นต่างๆเนี่ยก็ตำรวจมานั่งนี่ผมกำลังจะบอกว่าเฮ้ยอย่าไปนั่งโต๊ะนี่ผมอยู่ข้างบน โอเค พี่เห็นไหมฮะ เห็นแล้วเห็นแล้ว พี่เห็นใช่ไหมว่าเป็นความจริงใช่ไหมครับโอเค เดี๋ยวเราไปนั่งตรงนี้นะพี่นะเราไปนั่งคุยกันผมให้เพื่อนอันที่องค์พระเนี่ยถ้าเกิดขึ้นตอนไหนแล้วพี่ตอนที่ผมทำพระพุทธชินราชเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับพี่เชิญครับเอาละอาจจะสัมภาษณ์พี่ยังไงบ้าง ไม่อยากจะคุยความรู้สึกคุณเท่านั้นเอง เชิญครับ คุยสั้นๆตรงประเด็นเลยนะถามว่าเกินกว่าเหตุไหมนะ ไม่เป็นไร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  ดีแล้วไว้แค่นั้นก่อน ครับ พอแล้วคุยเยอะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวไปเดี๋ยว ใช่ หนึ่งเรียกอีฟให้พี่หน่อยสิเรียกอีฟบอสสักหน่อย ผมจะถามอยู่แล้วก็คุยคุณอยู่เฉพาะเรื่องที่ผมคิดว่าคุณควรจะชี้แจง ครับ นั่นเองนะผมฟังเชื่อว่า ทุกคนก็ อีฟไปไขห้องข้างบนนะแล้วก็อีฟไปไขห้องบนแล้วก็ให้ลูกน้องขึ้นไปช่วยยกไอ้เก้าอี้เล็กๆที่โต๊ะเล็กๆที่พี่เอาไปนั่งกินข้าวเพราะวันนี้สูงเกินไป เข้าไก่ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะให้ ต่อจะเปลี่ยนโต๊ะ ใช่ครับ เปลี่ยนโต๊ะก่อนก็ได้ เล็กๆนิดเดียวสีฟ้าเล็กๆให้ลูกน้องขึ้นไปช่วยยกก็ได้ น้องลอนดอน แล้วก็ล็อกห้องไว้นะ ซื้อบ้านนี่นานยัง จะ20 ปีแล้วพี่ ต้องหลายตังค์แล้วนะ พี่ตอนนี้พักอยู่ไหนครับ พักอยู่ที่รัชดา ดาว รัชดาอยู่รัชดาผมอยู่คอนโด แต่ก็ปียังมีทำโรงแรมทำอะไรอยู่ แล้วอยู่โรงแรมทำโรงแรมเลยว่างๆเราก็ไปพักได้เดี๋ยวรอโต๊ะก่อน เอาตัวนู่นมาแล้ว นั่นก็พอไอ้อ้ำขยับมา สร้างไป19 องค์แต่ว่าจะให้คนบูชานะคราวนี้ไม่มอบไว้ใครแล้วเพราะว่าเดี๋ยวพี่อันนี้เจอผ้าปูผ้าปูสวยๆใหญ่ไปเปล่านี่ใหญ่ไป คนลำเดียว มาดูผ้าเล็กๆมานะผ้าเล็ก พับขึ้นโอเคพับขึ้น อย่างนี้นั่นแหละเล็ก โอเคไม่เพิ่มราคา ครับ ใส่หมวกผมก็ชอบใส่หมวก ขอเรื่องหน่อย15 นาทีเลยดีไหมคะโอเค ได้เลยครับเจ เรื่องอะไรโทรได้เรื่องอะไรพวกนี้ ได้ โอเค อันนั้นเชิง คือคุณเสกผมอยากจะถามในสิ่งที่คนเขาอยากจะรู้นะ ครับ คุณว่าตำรวจทำเกินกว่าเหตุไหมที่เอาหน่วยลิงทราชมานะเพราะว่าจะมาจับคุณแค่ปืน ยิงปืนที่นครศรีเท่านั้นความรู้สึกเท่านั้นเองเอาความรู้สึกคุณเท่านั้นเองความรู้สึกว่ามันเกินกว่าเหตุเกินไปไหม อันนี้ผมอยากให้ประชาชนเป็นคนตัดสินใจ เรื่องกว่าเหตุ นะเพราะว่าผมเองนั้นก็ได้คุยกับพี่แป๊ะผมตลอดได้อย่างเข้าใจแล้ว แล้วก็ผมยังมีความเชื่อว่าสิ่งที่เขาได้ทำนั้นน่ะหรือได้ช่วยเหลือผมด้วย ครับ ทั้งช่วยเหลือผมด้วย แล้วก็ทั้งจะทำเกินกว่าเหตุเรื่องต่างๆนานานี่ประชาชนต้องตัดสินใจนะพี่ รู้จักกันมาก่อนไหม ผมกับพี่แป๊ะไม่เคยเจอกัน ไม่เคยเจอกัน แต่ นะ ผมเอางี้ผมรู้ว่าพี่แป๊ะเขาบ้านอยู่ซอยนี้อยู่แล้ว โอเค นะครับ แล้วก็ โอเค ผมกับตำรวจเนี่ยมีพรรคพวกกันเยอะมาก โอ นะ เค ครับดังนั้นผมก็จะไม่พูดให้ใครเสียหายนะ แล้วยิงปืนเนี่ยแค่นั้นกลับมาทำไมทางนครศรีเนี่ยเอาแค่ว่าเรียกไปโทรศัพท์ถ้ารู้จักกับตำรวจจริงเอาแค่ไปมอบตัว ครับ ทำไมถึงขนาดต้องออกหมายจับเลยทำไมถึงต้องออกหมายจับ อัน เล นี้ ย ต้องให้พี่บอกแล้วครับเพราะผม เพราะถ้าผมบอกนี่มันก็ต้องตั้งข้อสังเกตแล้วครับเพราะว่าคุณเป็นบุคคลสาธารณะก็แค่โทรศัพท์มาคุณไปมอบตัวซะนะอันนี้ต้องพี่ลองเล่าเรื่องข้อกฎหมายให้ผมฟังหน่อยสิให้ เรื่อง ให้ประชาชนได้ ตัวไหน เรื่องตั้งแต่เริ่มต้น ตัวไหน ตั้งแต่ผมหมายถึงอย่างที่ตำรวจทำเกินกว่าเหตุไหมแล้วก็เรื่องยิงปืนแค่เนี้ย
ต้องออกหมายจับได้เลยไหม ครับ แล้วก็พอมาขอค้นบ้านผม1 ชั่วโมงเนี่ยทำไมได้หมายค้นมา ครับ ทั้งที่เป็นวันอาทิตย์ เราคุยกันดีกว่าคนก็อยากจะฟังคุณ ครับ แต่ผมแนะนำว่าเวลาจริงๆเนี่ยมันก็มีเหตุ คุณไม่ใช่ว่ามีอารมณ์โกรธแค้นใครไปยิง ครับ ใช่ไหมยิงเพื่อสรุป ครับ ก็น่าจะคุยกันได้นะครับ เสกมามอบตัวหน่อยนะไปยิงปืนมีโทรมาไหม ไม่โทรมา เอาไม่โทรเลยออกหมายจับเลย ออกหมายจับ แล้วโทรไปเคลียร์กับผู้การก็ไม่ยอม อันนี้ต้องบอกว่า ทนาย เพื่อน ความ เต้นเป็นคนเคลียร์ให้ ไม่แปลกใจเลย ผมไม่แปลกใจเลยแล้วทำไมคุณให้เต้นไปเคลียร์ เพราะ ล่ะ เต้นก็เป็นคนนครศรีธรรมราช โอ้ย อันนี้ต้องแจ้งตามนี้ แล้วก็หลังจากนั้นพอ ถ้ารู้จักกับตำรวจเยอะๆน่าจะโทรหาตำรวจคนไหนบอก คือ ช่วย เสร็จแล้ว โท ผ ร ม หน่ ก็ อย ให้ทนายผมมาโทรไป ให้ทนายผมโทรไปก็เรื่องไม่จบอย่างที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้นี้ ไม่ดี เอาทนายไปมันเหมือนกับว่าจะมาเป็นเรื่องน่าจะให้ตำรวจด้วยการโทรไปบอกหน่อยบอกอุ้ยมันไม่ใช่เรื่องใหญ่นะเดี๋ยวผมเคลียร์คิวก่อน ใช่ ถูกไหม ถูกต้อง ถ้าผมเป็นปกตินะให้เดี๋ยวเคลียร์คิวเดี๋ยวผมก็ไป ครับ นะเอาละทีนี้พอมาที่นี่ทำไมหมายค้นได้เร็วจัง อันนี้คือข้อที่ผมสงสัย ที่คุณสงสัยเพราะว่าวันนั้นมันวันอาทิตย์ ใช่ครับ ชั่วโมงเดียวเอง ชั่วโมงเดียว ยืนยันว่าชั่วโมง เดียวครับ หลังจากนั้นมามีหมายจับมาพอไม่ก็กลับไปเอาหมายค้นมา ใช่ครับ คุณก็เลยสงสัย ใส่ครับแน่นอน แล้วก็ ที่สำคัญคือเข้ามาในบ้านโดยที่ไม่ให้ดูหมายค้น ครับ เพราะว่าผมเองขอดูยืนยันแน่นอนว่าผมขอดูหมายค้น ก็คุณเสกยืนยันว่าถ้าให้หมายค้นคุณเสกก็ แน่นอน มอบตัวเลย ใช่ครับ ลงมาเลย อันนี้ต้องเป็นเรียกว่าเป็นความผิดของผู้กำกับสิงห์ละอันนี้ต้องยอมรับลูกผู้ชายนะ ครับ ส่วนในที่เขาเรียกบอกว่าเขาทำให้สิทธิพิเศษผมในโรงพักอันนี้ผมขอโต้แย้งว่าอย่าไปลงโทษเขาถึงขนาดนั้นเลย ครับ นะครับ ไม่มีความจำเป็นต้อง แต่ ย้าย ว่าถ้า เข ถูกต้องครับ า ไม่จำเป็นต้องย้ายเขา ครับ แต่ว่าถ้าสมมุติถามว่ามีความผิดในเรื่องของไม่ให้ผมดูหมายค้นบัตรนั้นผิด คือติดใจตรงนี้เท่านั้นเอ ติด ง ใจแน่นอนครับ แล้วสมพงษ์ชิงดวงไหนบอกสนิทกันเป็น10 ปี ขอดูแค่หมายค้นเนี่ย พี่อู๊ดเขาเข้ามาโดยที่เขาไม่ได้บุกรุกเข้ามา ค เพ รับ ราะว่าหลังจากที่ผู้กำกับสิงห์พาตำรวจเข้ามาแล้วเขาเดินเข้ามาโดยที่เขามาทีหลัง เขามีหมายค้น ใช่ครับ นะเขาก็เข้ามาได้ ใช่ครับดังนั้นผมจะบอกว่าเรื่องนี้พี่อู๊ดไม่ผิด ครับ แล้วก็ผมยังเชื่อมั่นในความรักของผมที่มีต่อพี่อู๊ดและผมเชื่อพี่อู๊ดรักผม ครับ อันนี้พูดด้วยหัวใจสุภาพบุรุษ ไหน นะ รู้จักเขาตั้งแต่เมื่อไหร่ ผมรู้จักพี่อู๊ดตั้งแต่เป็นพันตำรวจโท ครับ ตั้งแต่จับอะไรนะจับทหารพันโทตึงอะไรที่ชื่ออะไร เสตึง นะครับ นะฮะ ตั้งแต่เขาเป็นเสเหรอพี่ไม่ใช่มั้ง เรียกไปอย่างนั้นนะ ผู้พันตึง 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 เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมรู้จักพี่อู๊ดตั้งแต่สมัยโน้น โอ้เพราะเขาเป็นคนไปจับ เขา พี่อู๊ดเป็นคนจับเสร็จแล้ว เออ ผมก็นั่งกินข้าวกัน ครับ ที่ร้า ครั น บ อันนี้ก็คุยเรื่องเก่าของแกแล้วแล้วแกก็เข้าใจ หลังจากนั้นคุยกันบ้างยัง หลังจากเกิดเหตุการณ์นั้นนะคุยกับสมพงษ์ชิงดวงได้ยัง หลังจากเกิดเหตุการณ์จับที่ผมก็ได้แกก็พูดง่ายคือ แกก็โทรผ่านทนายแล้วตอนนี้เพราะแกรู้ว่าเรื่องใหญ่เกินไปแล้วที่คุยผมก็ไม่ค่อยได้คุยกับใครเพราะว่าเนื่องจากว่าวันนั้นเสร็จแล้วปุ๊บผมก็เชื่อว่าพี่อู๊ดทำไปด้วยความตามหน้าที่ ครับครับ ไม่ได้มีความเรียกว่าเล็กใหญ่หรือว่าบิดพริ้วในเรื่องของหน้าที่ ครับ เพราะแกเข้ามาโดยที่ไม่ผิดเพราะเนื่องจากว่าตำรวจเขาพังประตูเข้ามา พัง แล้ว ประตูเข้ามาแล้วครับ แกก็มาเจรจา ครับ นะครับ ซึ่งผมก็ทราบภายหลังว่าอ๋อพี่แป๊ะเป็นคนสั่งให้มา ครับ เพราะพี่แป๊ะเป็นคนบอกผมเองนะครับ ผมว่าพี่เป็นคนสั่งให้อู๊ดไปเองแหละเพราะว่าเขาเห็นว่ารู้จักกัน นะครับ จากนั้นเสร็จแล้วก็อันนี้ด้วยความเคารพพี่ทั้งสองนะครับรวมไปถึงท่านผู้บัญชาการนครบาลด้วย ครับ เสร็จแล้วก็เสร็จเลยพี่น้องก็จะเหมือนเดิม ครับ ทุกคนทำตามหน้าที่ ครับคุณเสกความรู้สึกผมนะกับความรู้สึกชาวบ้านกูอยากฟังเสียงย้อนกลับไหม ครับ เขาคิดว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่ ครับ ที่คุณไปยิงปืนนะถามว่าผิดตามกฎหมายผิด ครับ นะฮะแต่ถามว่าโอ้โหไปฆ่าใครตายไหมถึงขนาดต้องออกหมายจับเอาตำรวจมาปีนบ้านเอาหน่วยอริยราชมาเนี่ย ครับ ผมว่ามันไม่ต้องเป็นถึงขนาดนั้นมั้งตามที่ผมดูที่ชาวบ้านเขารู้สึกนะ ครับ เอาละทีนี้มาจุดที่ว่าคุณไม่ยอมมอบตัว ครับ นะเพราะอยากดูหมายจับตามกฎหมายเนี่ยเขาต้องให้คุณดูไหมผมก็จะบอกว่าคุณต้องให้ดู ครับ อั นะ น ครั เนี้ย บ อันนี้คือสิ่งที่ผม ถ้าไม่ให้คุณดูให้บริวารคุณดูไหม ครับ เมื่อกี้ ไม่ให้ บอกแล้วไม่ได้ให้ดู ไม่ให้ดู ไม่ให้ดูคุณก็เลยติดใจตรงนี้ ก็ ว่า ต้อง ไม่ ไป ให้ ดู ดู ที่ตอนถ่ายทอดสดนะพี่ อ่า แม้กระทั่งเราจะไปถ่ายเนี่ยเขาก็ยังใช่ไหมนะ
เขาก็ยังเอาหมายเนี่ยหลบ อันนี้เป็นความผิดของผู้กำกับสิงห์แน่นอน นะครับเอาเป็นคนๆไปคุณถ้าตำรวจผิดคนนี้จะไปโทษพี่อู๊ดผิดจะไปโทษผบตรผิดอันนี้ผมไม่โทษ ครับ ต้องโทษเป็นคนๆไป คุณเสกติดใจว่าเอ๊ะทำไมชั่วโมงเดียวได้หมายค้นมาเร็วอย่าง ครั นั้ บ น อันนี้ เลยต้องขอดู ครับพี่ ถูก พี่ ไหม ช่วย ครับ ตอบผมหน่อยครับ ผมก็ใจคุณไงผม ครับ พยายามจะรู้ว่าทำไมมันชั่วโมงเดียวมันได้ และเป็นวันอาทิตย์ด้วย ครับ แล้วหลังจากนั้นน่ะมาปุ๊บก็ชั่วโมงหนึ่งมาเลย ใช่ครับ ก็เลยอยากจะขอดู อยากจะขอดูว่าเป็นของปลอมหรือไม่ อันนี้แน่นอนผมมีสิทธิ์ที่จะแล้วมีสิทธิ์ปลอมได้ด้วย ครับ ถูกไหมพี่ ครับเพราะฉะนั้นขอดูนะ ผมจะขอดูว่าหมายค้นอันนี้ออกเมื่อไหร แล้ว แล้วก็ใครเป็นคนออกมาจากไหนต่างๆ แล้วสมพงษ์ชิงดวงเขายืนยันแล้วบอกเอ้ยของจริง พี่อุ๊ดเขาอยู่ข้างนอก ผมอยู่ข้างใน อ่า นะครับ ถ่ายให้ดูหน่อย ใช่ครับ ก็ไม่ยอมถ่ายให้ดู ไม่ยอมถ่าย โอเคความรู้สึกคือเป็นเรื่องที่เกินกว่าเหตุแล้วทีนี้เอาละจบละทางตำรวจก็ไม่อยากจะให้เขาย้ายนะไม่ได้มีเจตนาเลยนะทีนี้ไอ้ที่คุณบอกไอ้ทางเรื่องยานั้นก็ว่ากันไปที่ศาล ใช่ครับ คุณยืนยันว่าคุณไม่ได้เสพ ใช่ครับ ไม่มีอุปกรณ์ ใช่ครับ เสพยาเลย ไม่มีครับ ตำรวจมาค้นก็ไม่เจอ ไม่เจอครับ มาค้น2 รอบด้วยกลับไปอีกรอบนึงถูกไหม ใช่ครับ ไม่เจอและ ที่สำคัญคืองี้พี่ ครับ เดี๋ยวผมจะต้องไปดูว่าของในบ้านผมมาหายหรือเปล่า และสิ่งที่ผมกลัวที่สุดคือ เมื่อคนไม่เจอแล้ว เดี๋ยวผมต้องไปดูว่า คือใครจะไปรู้ว่าเอาอะไรมายัดที่บ้านผมหรือเปล่า ต้องแสดงความบริสุทธิ์ใจ แน่นอนครับ ต้องจริงตามกฎหมายนะ นี่ก็ไม่มี พยานต้องมายืนดูนะครับว่า นี่ก็ไม่มีครับพี่ โอเค ทีนี้เมื่อไม่มีอุปกรณ์เสพยาไม่พบอุปกรณ์เสพยาใดๆทั้งสิ้น ยังเอาคนที่อยู่ในบ้านเนี่ยไปตรวจฉี่ด้วย ใช่ครับ ไม่อยู่ในบ้านอย่างเดียวอยู่ในห้องกับผม อยู่ในห้อง แฟผมครับ คนนั้นใครครับ เนี่ยน้องอีฟเนี่ยครับ น้องอีฟ อ่า เอาน้องอีฟไปตรวจ ไป ฉี่ ตร ด้วย ด้วยครับ ก็ไม่พบ ไม่พบสารเสพติดครับ นะไม่พบก็แสดงว่าสภาพพยานแวดล้อมเนี่ยไม่ได้ปรากฏว่ามีการเสพยาเลย ใช่ครับ การที่ฉี่สีม่วงเนี่ยคุณเสกยืนยันว่าเป็นเพราะยานอนหลับกับยาไบโพล่า ใช่ครับ โอเคอันนี้ อันนี้ต้องไปพิสูจน์กันนะครับ คือพูดเอาประเด็นตรงนี้เท่านั้นเอง ครับ นะครับ และถ้าเกิดตำรวจอ้างว่ามีสารไอ้ MDMA อะไรเนี่ยก็ไปสู้กันที่ศา ว่า ล กันที่ศาล โอเคจบไบโพล่าคุณเป็นมานานยังเนี่ยผมรู้สึกว่าผมเป็นเหมือนกันนะเอาที่พูดจริงๆไอ้คนเป็นมันไม่รู้ว่ามันเป็นนี่ผมก็รู้สึกผมเป็นเหมือนกันนะ คนเป็นไบโพล่าจะเป็นแบบเราเนี่ยนะพี่ จริง ๆ มันแอคทีฟผิดปก มัน ติ แอคทีฟมาก นอนน้อยแต่ ใช่ครับ ทำงานแต่ไม่ง่วง แล้วคนมันอะไรแบบนี้คนมันก็งงเฮ้ยแล้วตกลงมึงนอนตอนไหนวะเนี่ย ไอ้ อะไร ยา เงี้ยนะ ไอ้ยานอนหลับที่คุณกินเนี่ยผมก็กินนะ คือ ผม ที่ พูดได้ กิน เลย เพราะเนื่องจากว่าเราทำงานเยอะไงพี่บางทีต้องมีประ บาง ชุ ที ม คุ ตอน ณนอนไม่หลับสมองหมุนอยู่ ใช่ มันไม่หยุด คือแบบต้องตื่นตอนเช้าประชุมกับผู้หลักผู้ใหญ่ต่างๆ มันไม่ นานา หยุด ที่มาดิว เออ เราก็ต้องกินถูกไหมพี่ เพราะว่าถ้าไม่กินเดี๋ยวคุณนอนไม่หลับ ไม่นอน แล้ว ไม่นอน ตื่นขึ้นมาเพลีย แล้วที่สำคัญคือคนก็จะงงว่าเอ๊ะแล้วมึงไปนอนตอนไหนวะเนี่ยเห็นทำงานโน่นนี่นั่นต่าง แล้วคุณเดินทางออกต่างจังหวัดบ่อยด้วย ๆใช่ครับ อ่า ใช่ครับ ทีนี้ไอ้ไบโพล่าเนี่ยคุณไปหาหมอก็ให้คำปรึกษาไม่ได้กินยาต่อเนื่องมึงเพราะคนเขาบอกเขาต้องกินยาต่อ พ เนื่ อ อง กินต่อเนื่องเสร็จเดี๋ยวมันก็หายพี่ มันกินไปสักพักหนึ่ง3 เดือน 4 เดือนก็หาย ผมเป็นมาแล้ว3 ครั้งนะพี่นะ แต่คุณไม่ได้อารมณ์ไม่ได้ขึ้นมาเลยนี่ คุณเป็นคนอารมณ์ดีนี่ ผมเป็นคนอารมณ์ดีนะ เออ ก็ไม่มีใครมาเรียกว่ากวนผมจนเละเทะอะไรเงี้ยนะครับ เออ เพราะฉะนั้นเป็นเรียกว่าเป็นคนที่ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นคนบอกตัวเองว่าไม่ใช่เป็นคนเลวร้ายอะไรนะครับ แต่ว่าเป็นคนที่เรียกว่าเป็นชายชาติทหารพูดจาผงผางเหมือนที่พี่เป็นเนี่ย ครับ นะครับซึ่งอาจจะเป็นคนที่ส่วนน้อยที่เขาเป็นกัน ดังนั้ ครั น บ เราเองไม่มีความรู้สึกว่าเราผิดปกติใด ฮะ ๆ แต่อาจจะไม่เหมือนชาวบ้านเขาแค่นั้นเองนะครับ แล้วไอ้ยาไบโพล่าเนี่ยคุณกินแล้วรู้สึกดีขึ้นใช่ไหมทุกครั้ง ผมกินแล้วรู้สึกดีขึ้น แล้วก็หายเป็นปกติ เมื่อคุณหายแล้วคุณก็เลยไม่ต้องกิน ใช่ครับ คิดว่าอย่างนั้น ครับ แต่พอรู้สึกว่ารู้สึกไม่ดีแล้วเนี่ย ครับ ผมก็จะกิน ครับ พี่เข้าใจไหมครับไบโพล่ามันไม่ใช่หายเลย ครับ พี่รู้ใช่ปะ เข้าใจผม มั เข้าน ใจ เป็นแล้วมันก็หายแล้ว ครั อบ ยู่ดีๆมันก็เกิดมา ครับ อีก จะเป็นได้อีก ไบโพล่าคือโรคที่มีอารมณ์2 ขั้ว ครับ ถูกไหมพี่ ครับ ก็คือเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวหายเดี๋ยวเป็นอะไรพอรู้สึกดาวน์ลงไปปุ๊บเรากินยามันก็ดีขึ้นอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นยาเนี่ยมันจะพอเรารู้สึกไม่ดีเราก็จะกินยาพอหายเสร็จผมก็ไม่กิน ผมแนะนำได้ไหม ครับ ผมแนะนำนะ มันไม่ใช่ยาอย่างเดียวด้วยนะครับ คุณจะต้องบำบัดด้วย ครับ คือไม่เครียด ครับ ไม่อยู่ในสภาวะที่เครียด ครับ อย่างเงี้ยพักผ่อนบ้างเปล่า
คุณเนี่ย ผมหลับ ต้องมา สบายดีพักผ่อนสบายดี ไม่พักผ่อนคือไม่เครียดเรื่องงา ไป น เที่ยวไปอะไร ออกไปเที่ยวต่างประเทศไปเยี่ยมลูกนะไป เดี๋ยวเราไปพี่แนะนำทะเลสวยๆเดี๋ยวผมจะสงสัยต้องไปเที่ยวทะเล จริงผมไม่กล้าไปคุณดังเนี่ย เดี๋ยวเราต้องทำคืองี้พอเรื่องนี้จบไปเสร็จแล้วเนี่ยผมจะทำให้เรื่องนี้เป็นเรียกว่ากรณีศึกษาของทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องข้อกฎหมายทำให้ประชาชนได้รู้กฎหมายว่าดิถ้าเราทำผิดอย่างนี้ทางนี้แล้วมันต้องแก้ไขยังไง แล้วก็ตำรวจสามารถทำได้มากน้อยแค่ไหน ทำไมเขา ผู้ไปถึงศาลแล้วต้องเป็นอย่างไร ทำไมเขาไม่เข้าใจคุณว่าคุณไปอยู่อีกสีหนึ่งหรือว่าอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ โอ้ย เพราะอะไร อันนั้น พรรคพวกคุณก็มีหมดนี่ มีหมดทุก ถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยผมขอให้คดีของผมนี่เป็นกรณีศึกษา อยากให้เป็นกรณีศึกษา อันไหนที่แบบต้องชดใช้ให้ผมมาก็ชดใช้ผมมาเถอะเล็กน้อยผมไม่ ต ต้ ร อง งตรงที่ทุบประตูบ้านคุณ ใช่รับ พัง ไม่ต้องจ่ายค่าเสียหายผมแล้วอย่าไปคิดว่าผมมีชื่อเสียงที่เสียหายลงไปเพราะผมเสียหายมาหมดทุกอย่างแล้วไม่มีอะไรจะเสียนะครับพี่อันนี้พูดความจริงนะฮะ อืม แล้วดังนั้นชีวิตของผมก็เวลามองไปทั้งเรื่อง positive คือเรื่องบวกก็คือ ขอให้กรณีนี้ได้เป็นความรู้เป็นวิทยาทานให้กับพี่น้องประชาชน อยากจะให้ใช้โอกาสเนี่ยเป็นอุทาหรณ์ให้ประชาชนได้รู้ ใช่ครับ ว่าเรื่องอะไรเรื่องหมายค้นหมายจับ เรื่องกฎหมายเนี่ย เรื่องการยิง ใช่ครับทั้งหมดทั้งมวล ที่ผมถามคุณจริงๆเลยนะปืนเนี่ยประมาณแล้วกันเดี๋ยวผมบอกของผมบ้าง ครับ ประมาณกี่กระบอก เมื่อก่อนมีเยอะตอนนี้เขาเก็บไปหมดแล้ว อ๋อ เขาเก็บไปหมดแล้วพี่ เขาเก็บไปเมื่อก่อนมีเยอะ แล้วเขาบอกจะมายกเลิกอะไรปืนคุณน่ะ โอ้ยเขา ได้ เพิ่มไม่ได้หรอกต้องลด นั่น ข้อ น่ะ ก สิ ฎหมาย นะ แล้วอีกอันหนึ่งอันนี้สำคัญมาก อะไร เขาห้ามผมออกนอกประเทศ อ๋อไม่เป็นไร ผมร้ายแรงขนาดนั้น ไม่ใช่ เลย ไม่ใช่อย่างนี้เดี๋ยวผมอธิบายให้คุณฟัง อ่า บางครั้งคุณอาจจะไม่สบายใจนะ อืม ศาลเขาก็มีเงื่อนไข ครับ เงื่อนไขในการประกันไม่ให้คุณเดินทางออกนอกประเทศ อืม สมมติว่าคุณอยากจะไปเยี่ยมลูก นะฮะ มีเหตุผลอันควรยื่นขอศาล อ๋อเลย ศาลท่านก็ให้ ใครก็เป็นเคสไปนะพี่นะ ใช่ โอ้ยสบาย ผมก็เหมือนกันสมัยก่อน ผมก็เขาไม่ให้ผมเดินทาง พอ ต่าง ลู ป ก ระเทศ ผมเนี่ยเขาเรียนอยู่ที่ ครับ อเมริกาแล้ว ครับ เรียนอังกฤษแต่ อ่า ตอนนี้ลูกผมคนหนึงกลับมาจากอังกฤษ แล้วก็ลูกคนหนึ่งเรียนที่อเมริกายังไม่กลับมา ครับ ที่วงการดีซีนี่ลูกสาวเพิ่งปิดเทอมนี่ก็พอเกิดเรื่องนี้เลยไม่ได้ไปกินข้าวกับลูกเลย อยากจะไปเยี่ยม คือลูกเนี่ยอยู่ ถูกไหม ที่บ้านของการแต่รู้สึกว่าการเดินไลน์มาบอกว่าเขาไปเที่ยวโตเกียวกัน ครับ ญี่ปุ่นดังนั้นเดี๋ยวเขากลับมาเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ขอให้เป็นผมจะสรุปดังนี้นะครับ ผมเองนั้นสามารถให้อภัยทุกคนที่ทำสิ่งนี้ได้หมดนั่นแหละ ครับ แต่ขอให้เห็นใจผมบ้าง ครับ นะครับ อย่าคิดจ้องแต่ทำลายผมอย่างเดียว และให้รู้ว่าผมไม่ได้เป็นคนเลวร้าย ผมไม่มีความคิดที่จะทำสิ่งไม่คือเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีหรือทำความเลวร้ายให้กับประเทศนี้เลย คุณเสกผมถ้าคุณพูดเรื่องนี้ผมถามว่าอย่างนี้แล้วกันคุณเป็นล็อกสตาร์ ครับ นะคุณเป็นศิลปิน ครับ คุณไม่มีเจตนาที่จะไปแสดงให้เขาดูหรอกว่าโอ้คุณต้องไปเสพยา ครับ คุณจะต้องมาฉี่สีม่วงคือเขากำลังจะยัดคุณเนี่ย ครับ ว่าคุณฉี่สีม่วงคุณเนี่ยไปเสพยา อันนี้ผมไม่ขอพูดในกรณีนี้ ครับ นะครับพี่ผมขอพูดแค่เพียงว่าถ้าเรื่องอะไรที่เราสามารถที่จะจบกันได้เคลียร์กันได้ต่างๆนานาก็ขอให้จบเถ ทำ อะ ไมไม่ทำสิ่งที่ดีๆ ให้คุณเห็นให้เห็นบ้างล่ะคุณสร้างพระอ่ะ ครับ ก็ ไม่เคย คุณเป็นคนชอบสร้างพระเนี่ย ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเราคงจะมีกรรมเก่ามาที่ต้องชดใช้ ครับ ดังนั้นก็ขอให้ทุกฝ่ายจบก็แล้วกันนะครับ ผมไม่เอาเรื่องเอาราวใครหรอก ถึงจะมาอย่างนี้ก็แล้วแต่เนี่ยผมก็คิดว่าทางตำรวจก็คงจะเสียหายมากพออยู่พอสมควร ครับ ทั้งประชาชนอะไรต่างๆนานาผมเสียหายไม่เป็นไร ผมรับได้ ผม คุณเสกเป็นคนที่เสียมาเยอะแล้ว ใช่ ไม่จำเป็นจะผมไม่มีอะไรเสียมากกว่านี้ ก็ขอให้พี่น้องประชาชนเป็นคนตัดสินใจกันแล้วกัน ครับ นะครับ ทางตำรวจถ้าสมมติทำอย่างนี้แล้วรู้สึกว่าผิดอะไรต่างๆนานาก็ไม่ต้องมีอะไรมากหรอกก็ ผิด แค่ ที่ว่าก็คือมาบุกมาพังบ้าน เออ มากันเยอะแยะ ก็แค่ขอให้แค่แก้ไขเรื่องต่างๆของผม แล้วก็เรื่องตรวจฉี่ถ้าสมมุติว่าไม่เป็นอย่างนั้นจริง ๆ ก็ยกเลิกกันไปเรื่องราวจบกันไปแล้วก็ชดใช้ค่าเสียหายของผม เช่น อันนี้ต้องชดใช้ผม ครับ ผม ครับ ไม่ได้รวยต้อง อะไร หนึ่งค่าเสียหายเรื่องคอนเสิร์ตของผม อ๋อ นะครับ เสิร์ต สอง ที่ไม่ได้ไป ที่ไม่ได้ไปนะ อ่า เขาจะเรียกปรับผมเนี่ย อ่า สองที่มาทำประตูบ้านผมพังเนี่ยแล้วก็ให้คนใครก็ได้ให้จ๋าให้อะไรมาขอโทษผมบ้าง คอนเสิร์ตนั่นน่ะ แค่นั้นก็ เขา จบ ก็ แล้ว อยากให้คุณแสดงอยู่นะ เขาไม่ได้อยากเรียกค่าเสียหายก็ ใช่ คุณ ครับ ไปกลับไปแสดง เดี๋ยวผมไปเล่ ยิ่ น ง ทด ดี แทน ใหญ่ อันนั้นเข้าใจตรงกันนะครับ ผมขอแค่นั้นก็พอ แต่ถ้าผมผิดไปขึ้นศาลกัน
ไปว่ากันที่ศาล ไปว่าที่ศาลเรื่องนั้นข้อหาก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรไม่ถึงขนาดต้องมาบุกบ้านผมนะออกหมายค้นหมายจับทำให้โอ้โหผมคุณเสกเสียหาย ครับ เกินกว่าเหตุนะครับ อีกอันนึงคือ เอาอีก จ่ายเงินประกันของผมคืนมาเนี่ยผมไปจ่ายเงินประกันมา300,000 ประกันอะไรเหรอ ประกันตัวออกมา ประกันตัวนี่ไปต่อสู้เดี๋ยวเขาก็คืนให้ ใช่ครับแล้วก็ค่าเสียเวลาผมด้วยสักนิดหน่อย อ่า ค่าทีวีผมก็พัง ฟังเพราะอะไรอ่ะ ก็ผมเอาไปกั้นไว้หน้าประตู อ๋อที่กันไว้ ใช่ อ่ะก็เอาเป็นว่าคุณเสกได้ชี้แจงแล้ว ครับ ตอนนี้รู้สึกยังไงส ส บาย บาย ใจ ใจมาก สบายใจนะ ผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมพูดไปในแสดงถึงความเป็นสุภาพบุรุษและความจริงใจ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนแสดงความบริสุทธิ์และมีสปิริตในความเป็นลูกผู้ชาย อืม ให้กับผมนะครับ อืม แค่นั้นเอง มีแผนการจะไปเล่นคอนเสิร์ตที่ไหน เดี๋ยว เร็วๆเนี่ย เดี๋ยววันที่ 9 ที่ 10มั้ง วันที่ 9 9ที่ไหนนั่นหนึ่ง วันที่ 9 ที่กำแพงแสนค่ะ 9กำแพงแสนนครปฐมแล้วก็วันที่ 10 ค่ะ 10 พี่พิษณุโลกเป็นที่จังหวัดที่สวยงามมาก ซึ่งเดี๋ยวผมจะ พระพุทธชินรา พ ช ระพุทธราชซึ่งผมเพิ่งสร้างไปนี่นะครับถวายเป็นพระกุศลให้กับในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเราเนี่ยนะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะมอบให้พี่จะร่วมทำบุญเท่าไหร่ก็แล้ว ได้ แต่ ได้ได้ นะครับ ได้ ก็เดี๋ยวผมจะมอบพี่ตรงนี้เลยแล้วก็ ได้เลย รายการของพี่ ได้ นะครับ เลยครับ นี่ไงนี่เพิ่งทำเขาเรียกว่าทำพุทธาพิเศษกเมื่อวันที่2ใช่ไหม2 ธันวาหรือเปล่าหรือ22 ธันวา 22 ธันวานะครับพี่ ครับ ขอมอบให้พี่เพื่อเรียกว่าเป็นอนุสรณ์ที่เราได้มาเจอกันในวันนี้ ได้ครับ แล้วก็ขอบคุณพี่มากที่ให้เกียรติมาที่บ้านผม ขอบคุณครับ มากนะครับ ขอบคุณครับ แล้วขอให้พี่น้องช่อง 3 มีความสุขมากๆนะครับ ครับ สวัสดีครับ ครับ ฝากแฟนเพลงสักเพลง โอ้ไม่เอาไม่เอา ต้องไปเล่นเราก็รู้อยู่แล้ว โอเคขอบคุณมาก เดี๋ยวใส่ ค กล่อง า ใส่กล่องให้ไหมครับ ผมขอนี่ เอา เป็นแบบเอาเป็นแบบ ขอซองหน่อย ชีวิตด้วย ขอซองหน่อยขอซองทำบุญ หนึ่งเธอจดชื่อไว้ด้วยนะ ทำบุญด้วยกัน พี่ทำบุญเท่าไหร่ก็ได้ครับไม่เป็นไร เอาต้องขาบอกป้าดวง ใครอยากจะทำบุญได้เลยนะ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยตั้งไอ้นี่ไว้ คนน่ารักมาก ขอบคุณครับพี่ แต่ว่า ครับ อย่าไปคิดมากเลยนะพอล้มได้ต้องกระทืบซ้ำก็ขอให้คุณแข็งไว้ ใช่ขอบคุณมากครับพี่ ไปพักผ่อน พี่กินข้าวก่อนนะกินข้าวก่อน ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมก็ พี่ จะ น้องเดี๋ยวปิดแล้ว ขึ้นไปนอนต่อสักนิด ไปนอนเลยไป แล้วก็เตรียมตัว ซองมาใส่ทำบุญหน่อยขอทำบุญร่วมกันหน่อยนะ ได้เลยครับพี่จะใส่เท่าไหร่ก็ได้ คุณต้อง 10 บาท20 บาทแล้วได้เลยครับ พักผ่อน กบกินข้าวยัง ขอบคุณ ทำ มา บุ ก ญใส่ซอง พี่กินข้าวก่อนนะเอาข้าว ใจ ให้ สั่งมา เอาข้าวให้พี่เอาข้าวให้พี่ชูวิทย์กินด้วยนะพี่ได้เบอร์ผมยัง สารก็มากินข้าวมีอะไรก็โทรหา เดี๋ยวเราถามแกก่อน เอาอันเดียวเหรอ คนเดียว มีกะเพราไข่ดาวไข่ดาว โต๊ะข้าวขอบคุณนะครับพี่สวัสดีครับกบกินข้าวยังเพื่อน พิเศษไม่ได้ เนี่ยซอง โอเคได้รับนะ ไว้ถ่ายรูปพิเศษ ชอบ พิเศษบอกว่าได้ น้องจากสำนักไหนมา เดนิว เดนิวใช่ไหม พี่กบ ได้ ได้รบกวนนิด เดี๋ยวนั้นพี่เมมก่อน ได้ พี่ เดี๋ยวพิเศษโทรมาเป็นพระดีมากไงที่บอกกันนะพี่ถ้าไม่เห็นกับตาจะไม่เชื่อนะ ก็แน่นอนสิ คนที่เชื่อมันน่าเกลียดโกรธไหม อันนี้เบอร์พี่กดโอเคโชคดีนะ ขอถ่ายรูปพิเศษ ได้ นิดนึงนะครับ เจอครับ พิเศษขอดูอีกทีนะ ไอ้หวันเมื่อคืนมันไป กองสาร ไม่เมื่อคืนมันไปที่อะไรนะหลวงพ่อโสธรอ่ะ จ้าพี่เสกบอกกล้องระดับ1 2 3ครับผม1 2 3 เล็ก 1 ไปไหนไม่รู้หนูกด 2 ผิดหรือเปล่าพี่ ขอบคุณนะโชคดีนะ ติด ผมกินข้าวนะข้าวกับพี่ พี่รับมอบซองพี่สุด สอง พี่สุด เอาเลย เอาได้เลย พิเศษวันนี้ดูพักมาบอกกันนะพิเศษขอบคุณค่ะไปทานข้าวก่อนนะ เนี่ย เบอร์4จ้า เดี๋ยวกินข้าวนะ เอาเลยเพื่อนเอาเลย 9 พี่ชีวิตสวัสดีครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ให้เขาพักผ่อนได้แล้ว พ